สวัสดีครับสำหรับวิดีโอ Boolean and Sub D ในวันนี้ผมยังคงสอนการเจาะช่องบน Curve Surface หรือพื้นผิวที่มีความโค้งนะครับโดยเทคนิคการเจาะช่องที่ผมจะสอนในวันนี้มันสามารถนำไปปรับใช้กับงานอื่นๆได้อาทิเช่นการเพิ่มลวดลายลงบนยางรถยนต์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกขวดแก้วที่มีลวดลาย เจาะลงไปแบบนี้นะครับอันดับแรกผมจะเอาทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นแล้วก็ทำการสเกลในแกน Z นะครับให้ได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็กด Ctrl A Apply Scale ลงไปนะครับเลือก Face ด้านบนและล่างแล้วก็ Delete Face ไปนะครับจากนั้นเพิ่ม Plane ขึ้นมา1ชิ้น ซ่อนตัวทรงกระบอกไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการหมุนเพลนในแกน x ให้ตั้งฉากขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ apply rotation ไปนะครับแล้วก็ทำการ scale ในแกน x นะครับแล้วก็ apply scale ไปอีกรอบนะครับจากนั้นเข้ามาใน edit mode กด A เลือก vertice ทั้งหมดนะครับแล้วก็กด Ctrl Shift B เพื่อ bevel ตัว vertice นะครับเรากด C เพื่อเปิดคำสั่ง clamp นะครับเลือก segment ให้ได้ตามนี้แล้วก็ทำการ กด A M merge by distance หรือว่ากด 3 ใช้คำสั่งของ Machine Tools ได้นะครับ จากนั้นทำการต่อเส้นพอต่อเส้นได้แบบนี้แล้วกด R นะครับแล้วก็หมุน 45 องศานะครับเปิดตัวทรงกระบอกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลื่อนมันออกมานะครับในแกน Y ขั้นตอนต่อมาเราจะมาใช้คำสั่ง shrink wrap นะครับเรามาที่ add modifier deform shrink wrap นะครับแล้วก็เลือก project target เนี่ยเป็นตัวทรงกระบอกนะครับแล้วก็ให้มันแนบชิดอย่างนี้เข้ามานะครับเมื่อแนบชิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการ apply ลงไปนะครับหลังจากนั้นเราจะมาเข้ามาใน edit mode เลือก face ทั้งหมดแล้วก็ extrude มันออกมานะครับในแกน y หลังจากนั้นเรามาที่ generate เพิ่ม array modifier นะครับเรา apply rotation ไปด้วยนะครับถ้าตัวนี้ใส่ไป 0.7 แล้วก็เลื่อนมันลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมันเข้าไปข้างในนะครับเพื่อที่จะทำการเจาะช่องแล้วก็กด difference นะครับมาที่ตัวทรงกระบอกแล้วก็กด apply boolean ไปแล้วก็ซ่อน plane ตัวนี้นะครับต่อมาเราจะทำการ clean ในการ clean เนี่ยเราล
ลบเฟสด้านในออกไปให้หมดนะครับ เมื่อเราลบเฟสไปหมดแล้วเราจะมาทำการclean up ในการ clean up ให้เราดูนะครับตัวณจุดตัดนะครับเราจะยึดตรงทรงกระบอกเนี่ยตัว edge เป็นหลักนะครับพยายามให้ edge มันอยู่กับที่เดิมนะครับเราเลือกตัว vertex ส่วนเกินนะครับเลือกออกมาได้เลยแล้วก็ Ctrl X เป็นคีย์ลัดในการ dissolve นะครับตัวช่องด้านล่างคือเหมือนกันเราเลือกตัว vertice ที่ไม่ได้อยู่ในลายมันนะครับเลือกมันออกมาทั้งหมดแล้วก็กด Ctrl X dissolve ไปนะครับเราก็จะได้ topology ที่แก้ไขได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราต้องทำการเชื่อมให้ได้เป็นคอร์ดนะครับจุดหลักของตัวนี้มันจะมีจุดยากนิดนึงเพราะว่าเวลาเราเพิ่มกด Ctrl R นะครับเพิ่มลูปคัทเราเปลี่ยน snap มาที่ vertex กด Ctrl R กด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้เรา dissolve ไปก็ได้dissolve ไปให้หมดนะครับอันนี้มันเป็นส่วนเกินผมอยากจะให้มันมีแค่อันเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราทำการขยับมาให้มันพยายามให้มันเฉลี่ยให้มันเท่าๆกันนะครับเรามาเริ่มต่อเส้นต่อเส้นเนี่ยเราต้องเลื่อนตรงจุดนี้นะครับ ออกเหมือนเดิมให้ได้คอร์สนะครับตรงนี้ก็เลื่อนมันขึ้นมาเรามาเลือก Edge ของในแนวตั้งนะครับของทรงกระบอกได้ตามนี้แล้วเรากด Space ดูนะครับมันก็จะเฉลี่ย Edge ให้เท่าๆกันนะครับตรงนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงแต่เดี๋ยวเราลอง
เราลองใช้งานก่อนนะครับขั้นตอนต่อมาเราเลือกลูปตรงนี้แล้วก็กดE นะครับ extrude ไปในแกน Y นะครับเสร็จแล้วตัว pivot point มาเลือก individual origin นะครับแล้วก็ S scale นะครับให้ได้ตามนี้เสร็จแล้วตรงนี้เราต้องเพิ่ม support edge นะครับพอเพิ่มแล้วเนี่ยเราขยับตัว vertex จุดนี้เนี่ยให้มันมีช่องหายใจนะครับส่วนด้านในเราใช้คำสั่ง grid fill นะครับปรับค่านะครับ grid fill ให้เรียงได้ตามนี้นะครับด้านล่างก็ใช้ค่าเดียวกันนะครับแล้วก็เพิ่ม support edge ด้านในเหมือนกันก็เพิ่มลูปคัตนะครับเพิ่มลูปคัตด้านบนด้วยแล้วให้เราลองใส่ sub d modifier เข้าไปนะครับเราก็จะได้งานเจาะช่องเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาเนี่ยหลังจากเจาะช่องบนพวก curve surface เราต้องมาเช็คว่าตัวพื้นผิวมี pinching หรือว่ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับให้เราใช้ Madcap เป็น Studio Light ตัว Madcap มันจะเป็นมีเงาสะท้อนนะครับเราจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับว่าตรงจุดไหนมันมี pinching บ้างซึ่งในงานตัวนี้เนี่ยอาจจะมี pinching นิดนึงตรงนี้นะครับอันนี้คือ pinching เพราะว่าเห็นไหมครับไอตัวนี้มันถูกดึงไปตัว topology เนี่ยมันถูกดึงขึ้นมาอย่างนี้ก็เลยทำให้เกิด pinching วิธีแก้ก็มีอยู่2แบบนะครับแบบแรกคือให้เราจัดเรียง topology ใหม่เราอาจจะต้องเลื่อนตัวนี้มันลงมานะครับpinching อาการ pinching ก็จะดีขึ้นหรือว่าให้เราใช้เป็นเทคนิค shrink wrap นะครับตัว base mesh นะครับ base mesh ก็คือให้เราสร้างทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นเหมือนที่ผมสอนไปวิดีโอตัวก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่ sub d modifier ลงไปหลังจากนั้นแล้วก็เลือกพื้นผิวด้านนอกนะครับพอเลือกพื้นผิวด้านนอกเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่ตัว vertex groups แล้วก็ add ไปแล้วก็ทำการ shrink wrap นะครับตัวพื้นผิวด้านนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับด้านในตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าผมเพิ่มทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นทำขนาดให้ได้เท่ากับทรงกระบอกตัวเดิมนะครับมาที่ edit mode ลบเฟดด้านบนและล่างออกไปแล้วก็เพิ่ม sub d modifier ที่ level 4นะครับแล้วก็ซ่อนมันออกไปหลังจากนั้นให้เรามาเลือกพื้นผิวตามนี้นะครับ
ตัวด้านนอกนี่ deselect ออกไปแล้วก็กด Ctrl I นะครับเพื่อ invert selection มาที่ vertex groups กดเพิ่ม groups นะครับแล้วก็ assign มันลงไปแล้วเราก็มาที่ add modifier deform shrink wrap นะครับมาที่ project แล้วก็เลือก vertex group เป็น group ที่เราเซตเอาไว้แล้วก็ target เป็นตัวนี้นะครับด้านล่างเรามาดูนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างให้เราลองเซตค่านะครับอย่างนี้บางครั้งเนี่ยใช้โปรเจกต์หรือ nearest surface point นะครับให้เราลองดูว่าอันไหนมันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับในกรณีนี้ใช้เป็น nearest ให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับแล้วเราก็มาดูตัว vertex group เนี่ยให้เราสังเกตดีๆนะครับบางทีขอบมันอาจจะคมกว่าปกติเราสามารถเซตได้นะครับมาที่ขอบด้านนอกเรามาที่ vertex group เราเซตเป็น 0.5 แล้วเราก็ assign ไปนะครับให้เราลองเล่นกับค่าพวกนี้มันก็จะช่วยให้พื้นผิวดูสมูทดูไม่มีพินชิ่งแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่สามารถเอาไปใช้กับงาน hard surface ได้เกือบทุกแบบเลยโดยเฉพาะพวกพื้นผิวที่มีความโค้งพวกนี้เวลาเราใช้บูลีนนะครับมันจะเสียลักษณะของความโค้งไปนะครับให้เราใช้ชิง wrap modifier เพื่อแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้นะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอ Boolean and Subd ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ